กก็รู้ว่าบ้านเรามีผักสมุนไพรเยอะแยะไดอารี่ของมุกค่ะเดี๋ยวปิดเทอมนี้หนูไปอยู่บ้านอาม่านะลูกที่นั่นอ่ะอาม่าเขามียาดีอาม่าจ๋าน้องมุกมาแล้วจ้าทานน้ำดอกอัญชันลูกทานแล้วชื่นใจฮัลโหลใจเย็นโอเคเดี๋ยวเราหาข้อมูลทำรายงานให้โอเคบายโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะลีชิงยุนแข็งแรงเพราะสมุนไพรเนี่ยนะมุกเสร็จหรือยังคะถ้าเสร็จแล้วไปช่วยอาม่าเก็บผักทำกับข้าวนะคะมุกงงอะค่ะอาม่าว่าอาหารก็เป็นอาหารยาก็เป็นยาแล้วอาหารจะเป็นยาได้ยังไงอะคะก็เพราะว่าวัตถุดิบที่เรานำมาทำอาหารส่วนใหญ่ก็จะมีสรรพคุณเฉพาะตัวของมันโบราณเขาถึงเอาสรรพคุณของมันมาปรุงอาหารเพื่อเป็นยาแก้โรคด้วยการกินเขาถึงบอกว่าอาหารเป็นยาไงลูกมุกผักเนี่ยสดๆเลยลูกลองชิมดูนะคะผักสดๆกรอบๆอร่อยจากต้นเลยค่ะมุกว่านะคะผักสดๆพวกนี้เวลากินเข้าไปแล้วรู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะผักกวางตุ้งหรือว่าผักกาดจ้อนต้นอวบใหญ่ปลายยอดสะพรั่งด้วยดอกสีเหลืองอร่ามเข้าหน้าหนาวนี้ผักกาดจ้อนจะอร่อยที่สุดเลยค่ะผักกาดจ้อนขึ้นชื่อว่าเป็นผักสุขภาพเป็นผักสุดยอดที่มีสารอาหารต่างๆเยอะแยะและยังป้องกันท้องผูกคนเหนือเขานิยมนำผักกาดจ้อนมาจอคือต้มคลุกคลิกใส่ถั่วเน่าแผ่นกินกับน้ำพริกตาแดงปั้นข้าวเหนียวจิ้มจอผักกาดอร่อยเลิศเลยค่ะเดี๋ยวอาม่าจะจอผักกาดให้มุกกินค่ะความอร่อยก็มาจากเครื่องปรุงจากธรรมชาตินี่แหละค่ะสมคำล่ำลือค่ะเสน่ห์ของอาหารพื้นเมืองนี้ใครได้กินแล้วก็ต้องติดใจไปตามๆกันมุกคนนึงด้วยล่ะค่ะเพราะพืชผักหลายชนิดที่นำมาทำอาหารนั้นเป็นผักพื้นบ้านเป็นผักสวนครัวเป็นสมุนไพรเป็นยาวิเศษจากธรรมชาติค่ะโฮมสเตย์อาม่านี่ดีนะคะชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะแยะเลยสงสัยเขาจะชอบวิถีชีวิตบ้านๆของเราเนี่ยค่ะคือเสน่ห์ของบ้านเราละค่ะอาม่าจ๋าตั้งแต่น้องมุกได้มาอยู่บ้านอาม่าน้องมุกถ่ายคล่องแล้วก็หายทั้งหมดเลยจ้ะสงสัยเป็นเพราะอาหารที่อาม่าทำให้กินแน่เลยอาม่าว่าแล้วฮัลโหลสวัสดีค่ะพ่อตอนนี้มุกก็กินได้อยู่ได้ทำผักพวกนี้ยังอร่อยกว่าที่มุกคิดอีกนะคะใช่ค่ะมุกคิดว่าผักพวกนี้เป็นรสชาติจากธรรมชาติจริงๆตอนนี้มุกฟินมากเลยค่ะถ่ายคล่องสบายบรือเลยค่ะพ่อสวัสดีค่ะคิดไม่ถึงเหมือนกันเนาะอาหารท้องถิ่นง่ายๆจะอร่อยจะมีเรื่องราวที่มีความผูกพันระหว่างคนกับธรรมชาติได้ไว้คราวหน้าถ้าน้องมุกปิดเทอมแล้วน้องมุกมาอาม่าอย่าลืมทำอาหารอร่อยๆให้น้องมุกกินนะคะค่ะโชคดีค่ะลูกเมื่อมุกได้มาอยู่ที่บ้านนอกอย่างเงี้ยทำให้มุกรู้เลยว่าผักพื้นบ้านที่หลากหลายอาหารการกินท้องถิ่นมีสรรพคุณทางยาหลายอย่างเราอยู่กับธรรมชาติเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติค่ะใส่ใจเรื่องอาหารการกินสักนิดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีร่วมกันค่ะมุกพรุ่งนี้เช้าช่วยไปซื้อผักที่ตลาดให้แม่ด้วยนะ